วันนี้นกนะครับ มีเส้นเอ็นติดขาอีกแล้ว เราจึงทำกับดักไว้ เดี๋ยวเราจะให้เข้าไปในเป้าหมายแล้วเราจะดึงเชือกลงมา